คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้แนะนำให้ทำตามควรใช้วิจารณญาณในการรับชมมาทุกคนวันนี้กลับมากันครับนะผมกับเกมเดลี่ฟิชชิ่งนะวันนี้เรามีพอยต์เริ่มต้นกันนะทุกคนอยู่ที่ 1,500 พอยต์นะครับมาทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าวันระเบิดมาผม 1,800 ครับโอเคสวยมากไปเปิดเกมมาก็ได้เลยทุกคนตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย2,900เลยเหรอมันได้ยีดิปลาทองมาไหมโอ้โหไม่เข้าจนได้ปลาน้ำแข็งหน่อยแล้วกันยังไม่เข้าอีกเว้ยไม่ได้ทีโอเคโอ้โหยิงติดนั่นลงมาตรงเมื่อกี้โอเคเท่าไหร่เหลือ 1,600 เองลำบากละคลิปนี้750โอเค120มาตอนนี้อยู่ที่ 2,500 นะครับเที่ยผมว่าเกมนี้มันปืนมันยิงเร็วไปหน่อยนะทำให้แบบว่าเราคุมยากนะครับผมในการพักโอเคเอาว่ะน้ำแข็งมาโอเคสวยเนี่ยดูดิแค่ยิงไปยังไม่ถึงวีแล้วครับผมก็คือหายไปประมาณ100 กว่าแล้วนะแต่ก็เพราะว่าผมเบ็ดนักด้วยแหละโอเคมาทองมาผมโอเคตอนนี้ 3,000 ละไปนี่ไงกระเบนผมกระเบนมาครับผมตอนนี้ที่ 5,000 นะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคลิปนี้มาขอรออีกสักนิดนึงแล้วกันไปไม่เข้าเลยต้องมาเถอะแต่กระเบนตัวนี้ไม่น่ามามั้งเป็นตัวบนทั้งนั้นโอเคตอนนี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับก็ได้มาที่4,000 นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่าสวยงามมากแล้วนะทุกคนในคลิปนี้งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคนในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย